สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Mastercraft ฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะนำเสนอนะคะกระเป๋าถือนะคะรูปเสื้อโค้ทนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะปากกระเป๋าจะเป็นซิปนะคะมีช่องเดียวแบบนี้นะคะด้านหลังกระเป๋าก็จะเป็นซิปซ่อนอยู่นะคะความลึกของซิปกระเป๋าซ่อนตัวนี้นะคะก็กว้างนะคะแล้วในส่วนของด้านหน้าตรงนี้ค่ะที่เป็นคอเสื้อนะคะตรงนี้ค่ะก็มีความลึกความกว้างอยู่นะคะสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะใส่ของที่ไม่ได้แบบสำคัญหรือใส่ชั่วคราวได้ตรงนี้เหมือนกันนะคะปกเสื้อถอดได้ทั้งหมดเลยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะอยากจะใช้งานกระเป๋าด้านหน้าก็รูดซิปขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะเก็บของนะคะถ้าเราไม่ใช้งานเราก็รูดลงแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูขนาดของตัวกระเป๋ากันนะคะว่าจะมีด้านกว้างนะคะของตัวกระเป๋าค่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วัดจากตรงก้นกระเป๋าจะง่ายกว่านะคะกว้างประมาณ4 นิ้วครึ่งนะคะประมาณ4 นิ้วครึ่งค่ะแล้วด้านยาวของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะวัดจากด้านหลังนะคะจะประมาณ9 นิ้วนะคะ9 นิ้วความสูงของตัวกระเป๋านะคะวัดขึ้นมาจนถึงซิปเลยค่ะอยู่ที่8 นิ้ว8 นิ้วนะคะทีนี้เราจะมาดูหูกระเป๋ากันค่ะหูกระเป๋านะคะถ้าเราวัดจากปากกระเป๋าขึ้นมานะคะหาตัวหูกระเป๋าด้านบนตรงนี้นะคะจะสูงอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วนะคะค่ะความกว้างของสายกระเป๋านะคะอยู่ที่ประมาณ1 เซนครึ่งประมาณนี้ค่ะ1 เซนครึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะคะว่ากระเป๋าเสื้อโค้ทของเราใบนี้นะคะจะต้องใช้อะไรบ้างนะคะค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะก็จะเป็นไหมนะคะลินินหรือเชือกล่มนะคะขนาด3 มิลนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเชือกแบนนะคะเชือกล่มแบบแบนนะคะเราเตรียมไว้2 กลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งจะมีน้ำหนัก250 กรัมนะคะเราจะใช้ประมาณ500 กรัมนะคะหรือ500 กรัมบวกๆนะคะนิดนึงนะคะให้เราเตรียมเอาไว้ด้วยนะคะแล้วอุปกรณ์อันต่อไปนะคะเราจะใช้เป็นเข็มนะคะของทิวลิปนะคะ2 หัวแบบนี้ค่ะสีทองนะคะเบอร์3/0นะคะแล้วก็อาจจะเตรียมเข็มโครเชต์เบอร์เล็กนะคะ
อันนี้ปูใช้ 1.6 mm นะคะหรือเข็มเบอร์1นะคะเอาไว้สำหรับในการเก็บปลายไหมนะคะซ่อนปลายไหมนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นเข็มเย็บแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะในการซ่อนปลายไหมนะคะแล้วก็พื้นกระเป๋านะคะพื้นกระเป๋าปูใช้เป็นกับพื้นแบบเจาะรูสำเร็จนะคะเป็นหนังเทียมนะคะแล้วก็ก้นกระเป๋าก็จะมีหมุด4ด้านเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะเราจะใช้ขนาด22 เซนคูณ 10 เซนค่ะเดี๋ยวเราลองวัดดูนะคะค่ะจะมีความยาวนะคะ22 เซนติเมตรค่ะแล้วก็กว้างนะคะอยู่ที่10 เซนค่ะรูที่อยู่รอบพื้นก้นกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะนับได้ทั้งหมด52รูนะคะที่เราจะใช้ในคลิปนี้นะคะต่อไปนะคะเราจะใช้หมุดนะคะหมุดย้ำค่ะจะมี2แบบนะคะจะเป็นแบบเป๊กนะคะเปิดได้แกะได้แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นหมุดย้ำตอกติดเลยนะคะ2แบบนี้นะคะหมุดย้ำที่ตอกติดแบบนี้นะคะเราจะใช้ทั้งหมด10คู่ด้วยกันนะคะก็คือตรงหูกระเป๋านะคะ2ข้างละ2คู่นะคะ2 4 6 8ในส่วนของหูกระเป๋าใช้8คู่แล้วนะคะแล้วก็ด้านข้างของตัวซิปตรงนี้นะคะก็ใช้ด้วยทั้งหมดเราจะใช้หมุดย้ำ10ชุดนะคะซึ่งขนาดหมุดย้ำตรงนี้นะคะจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะขนาดนะคะก็หน้าหมุดนะคะจะมีความกว้างเส้นผ่านศูนย์กลางทั้งหมด13มิลนะคะแล้วก็จะมีขายาวค่ะ12มิลค่ะแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราตอกสายกระเป๋าค่ะเราจะต้องทบกัน2ชิ้นนะคะแบบนี้ค่ะจะทำให้เกิดความหนาขึ้นนะคะของตัวขาตัวไหมที่เราเย็บแล้วจะหนาประมาณ9มิลนะคะดังนั้นหมุดย้ำที่เราจะใช้จะต้องยาวกว่า9มิลนะคะในคลิปนี้ผู้ใช้12มิลค่ะแล้วก็ตัวตอกนะคะจะเป็นขนาดเบอร์13ค่ะแบบนี้ค่ะจะพอดีกันกับตัวหมุดเลยนะคะที่เราใช้นะคะต่อไปนะคะหมุดเป๊กนะคะแบบนี้ค่ะจะมีทั้งหมด1ชุดนะคะจะมี4ชิ้นค่ะด้านนี้จะคู่กันนะคะใหญ่คู่กับใหญ่นะคะจะเป็นส่วนของตัวที่อยู่ด้านบนตัวโชว์แบบนี้นะคะส่วนชิ้นเล็ก2ตัวนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวผู้นะคะที่เอาไว้ติดนะคะแบบนี้ค่ะ1ชุดจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด5ชุดค่ะเราจะติดไว้5จุดเลยนะคะก็คือส่วนของปกเสื้อนะคะ1 2 3 4แล้วก็กระเป๋าหลอกตรงนี้นะคะด้วยอีก1ตัวค่ะทั้งหมด5ชุดนะคะขนาดที่เราใช้ก็คือ 12.5 mm นะคะตัวตอกของหมุดแป๊กนะคะอุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้ค่ะอันนี้ไว้สำหรับตัวผู้นะคะ
แล้วก็แป้นรองนะคะเอาไว้รองตัวเมียนะคะ อุปกรณ์ถัดไปนะคะก็จะเป็นห่วงลูกวงลีค่ะเราจะใช้ทั้งหมด4ห่วงนะคะขนาดประมาณ 4-5 เซนนะคะเราจะใช้เชื่อมต่อตรงหูกระเป๋าตรงนี้นะคะ4ชิ้นนะคะค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นซิปนะคะซิปเราจะใช้เป็นซิปลูกไม้ค่ะมี2ขนาดนะคะก็คือขนาด6นิ้วนะคะเราใช้2ชิ้นนะคะ6นิ้วใช้2ชิ้นแล้วก็ขนาด10นิ้วเราใช้1ชิ้นนะคะตัว10นิ้วนี้นะคะเราจะมาใช้ในส่วนของปากกระเป๋าค่ะตรงนี้นะคะใช้ขนาด10นิ้วแล้วก็ตัว6นิ้วนะคะเราจะใช้ในส่วนของซิปคอเสื้อนะคะตรงนี้ใช้ไม่หมดหรอกค่ะเดี๋ยวเราต้องตัดเอานะคะแล้วก็ซิปด้านหลังค่ะตรงนี้ก็จะเป็น6นิ้วเหมือนกันด้านหลังของตัวกระเป๋านะคะต่อไปนะคะเราจะใช้สายยางค่ะเพื่อที่เราจะทำในส่วนของไส้ในของหูกระเป๋านะคะส่วนตรงนี้ค่ะที่เราจะต้องสอดเข้าไปนะคะอยู่ด้านในของหูกระเป๋าแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้หูกระเป๋าของเรามีความแข็งนะคะขนาดของสายยางที่เราใช้นะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นสีใสแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเป็นสีดำหรือเป็นสีสันอื่นๆตามที่เพื่อนๆชอบก็ได้นะคะขนาดนะคะก็จะเป็น6x4 mmนะคะหมายความว่า6มิลนะคะก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะของตัวสายยางค่ะจะอยู่ที่ประมาณ6มิลนะคะวัดจากเส้นขอบนอกนะคะก็คือ6มิลนะคะส่วนขอบข้างในนะคะของตัวสายยางก็คือ4มิลค่ะอันนี้น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะเพราะว่าเวลาเราถักหูกระเป๋าแล้วนะคะด้วยไหมพรมของเราเนี่ยมีขนาด3มิลนะคะไหมพรมมีขนาด3มิลเวลาเราถักไปแล้วเนี่ยจะเกิดความหนาของตัวไหมพรมด้วยนะคะเราก็เลยใช้สายยางเส้นเล็กสุดก็คือ6x4 มิลนั่นเองนะคะแล้วก็เข็มกับด้ายค่ะได้สีน้ำตาลนะคะเอาไว้เย็บสอยในส่วนของซิปนะคะที่เราจะต้องเก็บงานของตัวซิปตรงนี้นะคะเพราะซิปเราเป็นซิปลูกไม้นะคะเราจะต้องโชว์ซิปด้านนอกออกมาค่ะก็เลยต้องใช้ได้สีเดียวกันนะคะกับตัวซิปนะคะแล้วก็ได้สีขาวนะคะเอาไว้เย็บในส่วนของโลโก้นะคะตรงนี้ค่ะถ้าหากว่าเรามีแล้วเราต้องการติดนะคะเราก็ใช้เย็บได้นะคะแล้วก็จะมีนะคะเข็มกัดนะคะเอาไว้มาร์กหลักเล็กน้อยนะคะตรงนี้เราเตรียมไว้ด้วยนะคะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะอาจจะต้องเตรียมเป็นเชือกนะคะคนละสีค่ะเอาไว้มาร์กหลักนะคะแล้วก็กรรไกรค่ะหากทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆนะคะทุกท่านเลยนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปของทางช่องนะคะขอ1กำลังใจนะคะโดยการกด Subscribe นะคะเพื่อติดตามช่องนะคะทางช่องจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆนะคะให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปต่อๆไปนะคะขอ1ไลค์1แชร์นะคะหรือคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะค่ะหากทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะขั้นตอนที่1นะคะเราจะถักในส่วนของตัวกระเป๋ากันนะคะให้เรานำแผ่นรองก้นกระเป๋าขึ้นมานะคะเราจะเริ่มถักตัวกระเป๋าจากแผ่นรองก้นกระเป๋าค่ะสังเกตนะคะตรงที่เป็นหมุดเรียบๆตรงนี้นะคะจะอยู่ด้านในของตัวกระเป๋านะคะให้เราพลิกแบบนี้ค่ะ
เราจะเห็นหมุดตรงนี้นะคะเป็นขายื่นมานะคะแบบนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นส่วนของก้นกระเป๋าค่ะเราจะหันส่วนนี้เข้าหาตัวนะคะเราจะขึ้นงานด้านนี้นะคะให้เรานับรูนะคะโดยใช้หลักที่เป็นหลักมุมของก้นกระเป๋าหลักนี้นะคะเป็นรูที่1นะคะนับไปทางซ้าย6รูค่ะ1 2 3 4 5 6นะคะแล้วก็รูที่7ตรงนี้นะคะจะเป็นรูที่เราจะขึ้นงานกันนะคะให้เราเอาไหมขึ้นมานะคะเอาเข็มเกี่ยวไหมลอดผ่านรูที่7ขึ้นมาค่ะเข็มที่เราใช้ก็คือ3/0นะคะค่ะแล้วให้เรานำปลายไหมนะคะอ้อมมาใต้เข็มนะคะมาที่ด้านหน้าเข็มแล้วก็พันไปด้านหลังเข็มวกกลับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะจะเห็นว่าบนเข็มนะคะเรามี2ห่วงบนเข็มแล้วนะคะให้เราเกี่ยวไหมค่ะแล้วก็ผ่าน2ห่วงบนเข็มเลยนะคะแบบนี้ค่ะเพื่อเป็นการล็อกหลักที่เราขึ้นต้นไว้นะคะจากนั้นให้เราโซ่1ค่ะเราจะทำนะคะ x ลงไปที่รูของขอบแผ่นรองก้นกระเป๋านะคะตรงนี้นะคะทั้งหมดรูละ 2x นะคะแล้วระหว่างนี้เราเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ1 2ได้2แล้วค่ะรูถัดไปนะคะก็ทำ 2x นะคะลงไปค่ะ1 2ค่ะแล้วก็ 2x ในรูถัดไปนะคะค่ะรูถัดไปก็ 2x เหมือนกันนะคะเราจะถัก 2x นะคะลงไปทุกรูเลยนะคะจนรอบของขอบก้นกระเป๋าเลยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักวนไปค่ะทุกรูนะคะจนมาถึงรูสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราถักมาจนถึงรูสุดท้ายแล้วนะคะให้เราจบแถวนะคะด้วย C ที่หลักแรกค่ะที่เราขึ้นงานไว้นะคะค่ะเราจะได้หลักทั้งหมดนะคะที่เพิ่มขึ้นมานะคะจำนวน104หลักค่ะต่อไปนะคะในแถวที่1นะคะให้เราขึ้นโซ่1นะคะเราจะถัก x นะคะทุกหลักเลยค่ะจนรอบแถวนะคะจะได้ทั้งหมด104x นะคะแต่เราจะถักแบบนี้ค่ะโดยปกตินะคะเวลาเราถัก x นะคะเพื่อนๆสังเกตว่าเราจะจิ้มลงไปทั้ง2เส้นเลยนะคะแบบนี้ค่ะแต่ทีนี้นะคะเราจะใช้แค่เส้นเดียวนะคะคือเส้นที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะหรือเส้นด้านนอกค่ะตรงนี้จะเป็นเส้นด้านในนะคะค่ะเราจะใช้เส้นด้านนอกนะคะทุกหลักเลยแบบนี้ค่ะในการถัก x นะคะหลักแรกนะคะก็เป็นหลักเดียวกันกับที่เราได้จบ C เอาไว้นะคะคือหลักนี้นะคะเกี่ยวขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำ x หรือคอทอนะคะหลักถัดไปก็จิ้มแค่เส้นด้านนอกนะคะทำ x ค่ะเส้นด้านนอกนะคะแบบนี้ค่ะ
เราจะเห็นนะคะ แนวฐานของ x นะคะที่ได้จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถัก x จิ้มที่เส้นด้านนอกตรงนี้นะคะไปจนจบแถวเลยค่ะนะคะเราถัก x มาจนครบ104หลักแล้วนะคะ ให้เราจบแถวด้วย c ค่ะที่หลักแรกนะคะค่ะแถวที่2นะคะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะเราจะถัก 22x นะคะ โดยการใช้เข็มนะคะจิ้มที่หลักที่อยู่ด้านหน้านะคะเส้นที่อยู่ด้านหน้านะคะแบบนี้ค่ะปกติจะเป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะเราจะจิ้มเส้นเดียวนะคะคือเส้นด้านหน้าแบบนี้ให้เอาเข็มแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเส้นด้านหลังนะคะเส้นด้านหน้าแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะหลักแรกจะเป็นหลักเดียวกันกับที่เราได้ทำ C ไปเมื่อสักครู่ค่ะเอาเข็มจิ้มขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักมานะคะทำคอทอค่ะทำทั้งหมดนะคะ22 x นะคะหรือ22คอทอค่ะจิ้มด้านหน้านะคะได้1แล้วนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเราถักคอทอนะคะจิ้มที่เส้นด้านหน้ามาได้22หลักแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถัก x ปกตินะคะจำนวนทั้งหมด18หลักค่ะคือจิ้มทั้ง2เส้นเลยนะคะให้ได้2เส้นแบบนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเราถัก x ปกตินะคะมาจนได้ทั้งหมด18หลักแล้วนะคะเราจะถัก 34x นะคะโดยการจิ้มหลักที่เส้นด้านหน้าเส้นเดียวนะคะจิ้มขึ้นแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมทำคอทอค่ะหรือทำ x นะคะจำนวนทั้งหมด 34x ค่ะได้1แล้ว2 3 4 5 6
8 9 10ค่ะเราจะถักต่อให้ได้ 34x ที่จิ้มเส้นหลักด้านหน้านะคะค่ะเราถัก 34x นะคะที่จิ้มเส้นด้านหน้านะคะของหลักมาได้ 34x หรือ 34 หลักแล้วนะคะ งานด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้คือเส้นที่เหลือนะคะที่เราไม่ได้จิ้มหลักไว้ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะค่ะต่อไปนะคะเราจะถักนะคะในส่วนของขอบนะคะ 18x ปกตินะคะก็คือจิ้มทั้ง2เส้นเลยค่ะให้ได้2เส้นแบบนี้ค่ะถักไป 18x นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเราได้ด้านข้างมา 18x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักหลักที่เหลือนะคะตรงนี้ค่ะ 12x นะคะโดยการจิ้มหลักเส้นเดียวที่เป็นเส้นด้านหน้านะคะแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะงานด้านหลังที่เราเหลือหลักอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเหลือไว้นะคะค่ะเราจะจบแถวที่2ด้วย C ที่หลักแรกแล้วเราจะกลับด้านนะคะของชิ้นงานค่ะให้ตั้งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะในแถวที่3นะคะเราจะขึ้นโซ่1ค่ะ
แล้วเราจะถักนะคะ 12x นะคะ โดยการเอาเข็มนะคะจิ้มไปที่หลักเส้นนอกนะคะแค่เส้นเดียวนะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำคอทอนะคะจำนวนทั้งหมด 12x นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะจะได้ลายเป็นแบบนี้นะคะจะเหลืออยู่หลักที่อยู่ด้านหน้านะคะที่เราไม่ได้ใช้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ใช้งานตอนใกล้จบแถวนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะปกติเลยนะคะตั้งแต่หลักถัดไปนี้นะคะหลักที่13นะคะวนไปนะคะจนมาถึงหลักสุดท้ายของแถวนะคะด้วย x ธรรมดานะคะก็คือจิ้มลงไปทั้ง2เส้นเลยค่ะจิ้มลงไปที่หลักทั้ง2เส้นแบบนี้นะคะทำ x ค่ะถักแบบนี้นะคะวนไปนะคะจนจบแถวนะคะจะได้ x ทั้งหมดนะคะ 92x ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะแถวที่3นะคะเราถัก x ปกตินะคะที่จิ้มหลักทั้ง2เส้นนะคะมาจนได้ 92x แล้วนะคะรวมตลอดทั้งแถวนะคะที่เราถักในแถวที่3มานะคะเราจะได้หลักทั้งหมด104หลักเช่นกันกับแถวที่1และ2นะคะแถวที่3นะคะเรายังถักไม่จบนะคะเพราะว่าเราจะต้องถักซ้อนขึ้นมาค่ะในส่วนของปกเสื้อแบบนี้นะคะที่เราจะต้องถักซ้อนขึ้นมานะคะเราจะเริ่มซ้อนตรงแถวที่3นี้เลยค่ะให้เราถักแถวที่3ต่อซ้อนขึ้นมาจาก12หลักแรกที่เราได้ขึ้นแถวที่3เอาไว้นะคะเราจะเหลือหลักที่เป็นด้านหน้านะคะที่เราเหลือเอาไว้1เส้นตรงนี้นะคะเราจะทำการถัก x ค่ะเอาเข็มแทงขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมปลด2ห่วงบนเข็มเพื่อทำ x นะคะได้1หลักแล้วเราจะถักต่อไปทั้งหมด 12x นะคะ1 2 3 4 5 6 7
7 8 9 10 11 12ค่ะหมดแล้วนะคะได้ทั้งหมด12หลักนะคะก็จะได้งานด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะเริ่มมีแถวซ้อนขึ้นมาแล้วนะคะตั้งแต่หลักแรกคือชั้นในตรงนี้นะคะวนมาจนถึงชั้นนอกนะคะตรงนี้ได้หลักทั้งหมด116หลักค่ะต่อไปนะคะในแถวที่4จนถึงแถวที่30เลยนะคะเราจะถักต่อขึ้นไปค่ะขึ้นต้นด้วยโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานกลับมาเป็นแบบนี้ค่ะเราจะถัก x ธรรมดานี่เลยนะคะทั้งหมด116 x นะคะที่หลักแรกที่เราได้ขึ้นโซ่1เอาไว้นะคะนับเป็นหลักที่1 2 3 4 5ค่ะแถวที่4ก็จะเห็นงานเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักแถวที่4นะคะวนไปนะคะจนจบแถวที่หลักนี้นะคะที่อยู่ด้านในซ้อนไว้อย่างนี้ค่ะแถวที่4นะคะเราถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปแถวที่5ก็โซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานนะคะถักแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับแถวที่4นะคะคือคอทอทุกหลักค่ะจนจบแถวนะคะจะได้คอทอทั้งหมด116คอทอเท่ากันนะคะ2แล้ว3 4 5ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะของแถวที่5เราก็จะถัก x นะคะวนรอบไปนะคะจนมาจบที่หลักสุดท้ายที่เป็นชิ้นที่ซ้อนอยู่ด้านหน้านะคะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะแถวที่6นะคะแถวที่7แถวที่8จนถึงแถวที่30เลยนะคะเราจะทำแพทเทิร์นเดียวกันนะคะไปจนถึงแถวที่30แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูงานในแถวที่30พร้อมๆกันนะคะเราถักกระเป๋าขึ้นมานะคะจนถึงแถวที่30แล้วนะคะตรงนี้นะคะให้เราตัดไหมได้เลยค่ะตัวกระเป๋าเราก็ได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะต้องลดหลักนะคะเพื่อถักเป็นส่วนของคอขึ้นไปค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้ตอนนี้เราถักขึ้นมาได้เท่านี้นะคะขึ้นมาได้เท่านี้นะคะส่วนของปกด้านล่างนะคะทีนี้นะคะเราจะลด
หลักนะคะ ส่วนนี้เราจะไม่ถักต่อเราจะเว้นไว้นะคะ ของปกทั้งสองข้างเลยนะคะ เราจะถักขึ้นไปตรงส่วนนี้ขึ้นไปนิดนึงค่ะ เตรียมที่เราจะขึ้นคอปกนะคะแบบนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีการลดหลักของปกด้านล่างทั้งสองข้างเลยนะคะ เราจะขึ้นแถวที่31นะคะ ให้เราหันหน้างานเข้ามาหาตัวเป็นแบบนี้นะคะ แถวที่31เป็นแถวเลขคี่นะคะ หน้างานของแถวที่31จะหันเข้าหาตัวนะคะ เราหยิบปลายไหมขึ้นมาค่ะ เราจะเว้นนะคะตั้งแต่หลักแรกนะคะ เว้นเข้ามา14หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ได้14หลักแล้วนะคะ เราจะขึ้นงานในหลักที่15นะคะตรงนี้ค่ะหลักถัดไปนะคะ เราเอาเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราเอาปลายไหมค่ะอ้อมมาที่ใต้เข็มนะคะอ้อมมาด้านหน้าเข็มนะคะแล้วก็พันกลับลงมาแบบนี้นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะเกี่ยวไหมลอดทั้งสองห่วงบนเข็มเลยค่ะเพื่อเป็นการล็อกปลายไหมที่เราขึ้นงานไว้นะคะจากนั้นนะคะเราจะทำ x นะคะหรือคอทอนะคะลงไปนะคะทั้งหมด 86x นะคะให้เราขึ้นโซ่1เพื่อขึ้นแถวก่อนค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ทำ x ที่1นะคะที่หลักเดิมกับที่เราได้ขึ้นงานไว้นะคะได้1ค่ะถักต่อไปเลยค่ะจิ้มให้ได้2เส้นเป็น x ปกติเลยนะคะจิ้มแบบนี้นะคะ2เส้นนะคะแล้วก็เก็บปลายไหมไปพร้อมกันได้เลยค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะถัก x วนไปเรื่อยๆนะคะจนมาถึงเกือบจบแถวนะคะเราจะทิ้งหลักเอาไว้นะคะตรงท้ายแถวนี้นะคะจำนวนทั้งหมด16หลักเราจะเหลือตรงนี้ไว้16หลักนะคะเราจะถัก x ให้ได้ทั้งหมด86x นะคะเหลือเอาไว้16หลักนะคะเดี๋ยวเราถักมาได้ x ทั้งหมดนะคะ86x แล้วนะคะเราจะเหลือหลักเอาไว้นะคะ16หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็16นะคะเหลือเอาไว้นะคะข้างซ้ายเว้นไว้14หลักข้างขวาให้เหลือไว้16หลักนะคะจากนั้นนะคะในแถวที่32ค่ะเราขึ้นโซ่1พลิกงานกลับมานะคะเราจะถัก x นะคะวนกลับมาค่ะจนถึงหลักที่เราเริ่มต้นไว้นะคะทั้งหมด86x ค่ะ
1 2 3 4 5ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวที่32ด้วยกันนะคะ แถวที่32นะคะเราได้มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะในแถวที่32นี้นะคะเราจะได้ x ทั้งหมด 86x ค่ะแถวที่33นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานกลับมานะคะเราจะถัก 28x นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ27 28ค่ะเราถักมาได้ 28x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถักโซ่30โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราได้โซ่มา30โซ่แล้วนะคะเราจะข้ามหลัก30หลักด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะเราจะทำช่องสำหรับเป็นกระเป๋าด้านหลังนะคะเรานับหลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มาหลักที่31เลยค่ะเราก็ถัก x ในช่องที่เหลือนะคะจะได้ทั้งหมด 28x เท่ากันนะคะ3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนจบแถวเลยค่ะแถวที่33นะคะเราถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราขึ้นแถวที่34นะคะโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะเราจะถักคอทอทุกหลักเลยนะคะก็คือในส่วนนี้นะคะเราจะถักเป็นคอทอทั้งหมด 28x นะคะแล้วก็ตรงหลักที่เป็นโซ่นะคะตรงนี้เราก็ใส่คอทอลงไปนะคะ 30x นะคะแล้วที่เหลือนะคะก็จะเป็นคอทอทั้งหมด 28x นะคะเดี๋ยวเราจะถักคอทอนะคะทั้งหมดเลยจนจบแถวที่34นะคะวนมานะคะจนถึงหลักสุดท้ายนะคะจะได้หลักทั้งหมด86หลักค่ะเราถักมาได้ 28x แล้วนะคะมาถึงตรงหลักโซ่นะคะหลักโซ่นะคะให้เราจิ้มตรงนี้เลยค่ะให้มีสองเส้นนะคะอยู่บนเข็มนะคะด้านล่างจะเป็น1เส้นนะคะ
1 หลักแล้วค่ะต่อไปก็แบบนี้ค่ะด้านบนจะเป็น2 เส้นด้านล่างก็จะเหลืออยู่1 เส้นนะคะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถัก x บนโซ่นะคะให้ได้30 หลักนะคะเราถัก x นะคะหรือข้อทอมาบนโซ่นะคะจนถึง30 x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะถัก28 x บนหลักที่เหลือค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะไปจนจบแถวค่ะแถวที่34นะคะเราถักมาจนจบแถวแล้วนะคะก็ได้หลักบนแถวที่34ทั้งหมด86 หลักหรือ86 x นะคะต่อไปแถวที่35ให้เราขึ้นโซ่1ค่ะเราพลิกงานกลับมานะคะเราจะถัก x นะคะลงไปบนแถวที่35นะคะทุกหลักเลยค่ะเราจะได้ x ทั้งหมดนะคะ86 x ค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเดี๋ยวเราจะถัก x นะคะวนไปนะคะจนมาถึงหลักสุดท้ายของแถวเลยนะคะนะคะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่36ค่ะขึ้นโซ่1นะคะพลิกงานกลับมาค่ะเราจะทำ x 2 ครั้งนะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะหรือทำ v นั่นเองนะคะที่หลักแรก1 x แล้วนะคะ x ที่2ในหลักเดิมนะคะค่ะแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะในหลักที่2นะคะเราจะทำ84 x ค่ะลงไปยาวเลยนะคะถักไปยาวเลย2 3 4 5ค่ะเราจะได้หัวงานที่มีหลักเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถัก x นะคะรอบจนจบแถวนะคะแล้วเราจะได้ x ทั้งหมด84 x นะคะจะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้1หลักตรงนี้นะคะเราจะใส่ v ค่ะหรือทำ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันตรงนี้นะคะเราถัก x มาได้84 x แล้วนะคะในหลักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ v ค่ะหรือ x 2 ครั้งในหลักเดิมนะคะค่ะในแถวที่36นี้นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด
88หลักค่ะต่อไปนะคะแถวที่37ค่ะเราขึ้นโซ่1นะคะแล้วก็พลิกงานกลับมาค่ะค่ะเราจะทำ V นะคะหรือทำ x 2 ครั้งลงไปในหลักแรกนะคะ1 2ค่ะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะทำ 86x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถัก x นะคะวนไปนะคะจนรอบงานนะคะจนมาได้หลักทั้งหมด 86x ค่ะแล้วเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเพื่อที่เราจะจบแถวด้วย V นะคะค่ะแถวที่37นะคะเราถักมาได้ 86x แล้วนะคะจะมาเหลือหลักสุดท้ายนะคะให้เราทำ V ค่ะหรือ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนะคะ1แล้วนะคะอีกครั้งหนึ่งซ้ำลงไปค่ะในแถวที่37นี้นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด90หลักนะคะต่อไปนะคะในแถวที่38นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานนะคะเราจะทำ V นะคะหรือ x ลงไปในหลักแรกค่ะ2 ครั้ง1 2ค่ะแล้วในหลักถัดไปนะคะเราจะถัก x ทั้งหมดนะคะ88x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะเราได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถัก 88x นะคะไปจนจบแถวนะคะเราจะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้เพื่อที่จะทำ V นะคะหรือทำ x 2 ครั้งลงไปในหลักนี้นะคะ85 86 87 88หลักสุดท้ายนะคะเราจะทำ V นะคะหรือ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะเราใส่โซ่1ล็อกงานไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะเราได้งานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าค่ะแล้วก็ด้านหลังเราได้ช่องของกระเป๋าด้านหลังแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาซิปมาติดนะคะลักษณะจะเป็นเหมือนใบสีแดงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะวางซิปลักษณะเดียวกันนะคะเราจะเย็บซิปแบบนี้นะคะให้เสร็จเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูงานกันค่ะซิปกระเป๋าหลังของเราก็เย็บติดเรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเย็บซิปนะคะในส่วนของกระเป๋าหน้า หรือคอเสื้อตรงนี้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะที่เราจะเย็บนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจัดชิ้นหน้ากับชิ้นด้านในนะคะ ให้เป็นแนวที่ตรงนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็วางซิปนะคะ แบบนี้ตรงหัวซิปนะคะ จะอยู่ตรงมุมด้านนอกนะคะ เสื้อชิ้นนอกของเรานะคะ แบบนี้ค่ะเฉียงมาแบบนี้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เย็บเนานะคะ มาถึงประมาณแถวที่3นะคะ หรือแถวแรกของตัวเสื้อชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนาวนกลับมาข้างบนค่ะ เป็นแนวตรงนะคะ แนวตั้งนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วตรงซิปส่วนที่เหลือนะคะ เราจะตัดทิ้งนะคะ แต่ก่อนที่เราจะตัดนะคะ เราจะต้องเย็บเนาตรงซิปตรงปลายสุดที่เราจะใช้งานนะคะ แบบนี้ค่ะ เย็บเนาซ้ำๆกันนะคะ หลายๆครั้งเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงแน่นมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตัดปลายซิปที่เหลือออกได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะค่ะ แล้วเราลองรูดซิปกันดูค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะรูดออกมาได้นะคะ ตรงนี้แนะนำนิดนึงนะคะ ตอนที่เราประกบปกเสื้อนะคะชิ้นหน้ากับชิ้นในนะคะ อยากให้ใช้ตัวดับเบิลคลิปนะคะหนีบเอาไว้เพื่อไม่ให้2ชิ้นของเราขยับเขยื้อนนะคะ ตอนที่เราเนาตัวซิปค่ะ ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ได้นะคะสีเดียวกันกับตัวซิปแล้วก็ตัวเสื้อนี่นะคะ ในการเย็บจริงนะคะในขอบของตัวซิปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกันนะคะเราก็เย็บซิปกระเป๋าตรงปกเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองรูดดูนะคะ ก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะซิปที่เราจะใช้งานนะคะค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำในส่วนของตัวปิดท้ายซิปหัวซิปตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างของซิปด้านหน้าด้วยนะคะตัวนี้ค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ไหมนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์เดิมเลยนะคะ3/0 ให้เราหยิบปลายไหมขึ้นมาค่ะ ถักโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6เราได้มา2ชิ้นแล้วนะคะ เราเหลืออีก1ชิ้นเดี๋ยวเราจะทำที่ชิ้นนี้เลยนะคะ แถวที่1ถึงแถวที่3นะคะถักเหมือนกันเลยค่ะ ขึ้นโซ่1ก่อนนะคะ แล้วก็ถัก X นะคะหรือคอทอค่ะลงไปทั้งหมด6หลักค่ะได้1แล้วนะคะ2 3 4 5 6แถวที่2ค่ะก็โซ่1แล้วก็พลิกงานนะคะ 6x ค่ะ1 2 3 4 5 6
2 แถวแล้วค่ะแถวที่3นะคะโซ่1ค่ะทำซ้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ 6x นะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะต่อไปนะคะแถวที่4นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแถวที่4เราจะเริ่มลดหลักแล้วนะคะพลิกงานกลับมานะคะเราจะถัก A นะคะหรือถัก x ลงไป2หลักนะคะแล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ค่ะแล้วหลักถัดไปนะคะเราจะทำ 2x นะคะหรือทำ x 2 ครั้ง1แล้วนะคะ2แล้วก็ถัก A ค่ะค่ะแถวที่4จบแล้วนะคะต่อไปแถวที่5นะคะขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็พลิกงานค่ะแถวที่5นี้นะคะเราจะทำ A 2หลักนะคะคือการทำ x ลงไป2ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันแบบนี้ค่ะได้1แล้วนะคะ A อีก1หลักค่ะค่ะได้ 2A แล้วนะคะแล้วทำโซ่1ล็อกหลักไว้ก่อนนะคะจากนั้นเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะเราได้มา3ชิ้นแล้วนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยทั้ง2ด้านนะคะให้มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาเย็บนะคะปิดด้านท้ายของซิปกันนะคะเราจะใช้วิธีการถัก C นะคะไปโดยรอบเลยนะคะของชิ้นเล็กนี้นะคะให้ทะลุเข้าไปถึงด้านในตัวของกระเป๋าถักที่ซิปหลังก่อนนะคะเราก็จับด้านหน้างานนะคะออกมาค่ะหยิบเข็มขึ้นมาเบอร์3/0นะคะให้เราดูด้านในนะคะให้ขอบของตัวชิ้นเล็กค่ะอยู่ตรงปลายของซิปที่เราได้เริ่มถักเอาไว้นะคะให้อยู่ตรงมุมพอดีค่ะมุมซิปนะคะตรงนี้นะคะประมาณนี้ค่ะตรงหัวซิปก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงมุมของซิปพอดีเลยนะคะปลายก็จะอยู่ตรงมุมแล้วก็เอาชิ้นเล็กวางทาบค่ะความกว้างของชิ้นเล็กนะคะก็จะอยู่ประมาณ1 2 3 4 1 2 3 4ตรงนี้นะคะหัวท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากมุมนี้ก่อนเลยเข็มจิ้มไปเลยค่ะให้ทะลุทั้ง2ชิ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะค่ะแล้วก็จิ้มที่รูถัดไปนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเราจะถัก C นะคะไปโดยรอบของชิ้นเล็กเลยค่ะ
แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักนะคะซีไปจนรอบชิ้นเล็กเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาจบงานกันค่ะค่ะเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะตรงนี้หลักนี้ก็จะเป็นหลักที่ชนนะคะเราจะไม่ทำซีนะคะให้เราเหลือไว้ค่ะแล้วเราก็ดึงได้ขึ้นมานะคะประมาณหนึ่งนะคะประมาณนี้พอค่ะเอากรรไกรตัดออกได้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาเก็บหลักสุดท้ายกับหลักแรกกันนะคะให้เราใช้เข็มนะคะจิ้มไปที่ซีหลักแรกที่เราได้ขึ้นไว้นะคะทั้ง2เส้นแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านซีมาเลยค่ะค่ะแล้วก็มาที่หลักสุดท้ายที่เราขึ้นไว้นะคะให้เราจิ้มเส้นขวามือนะคะขึ้นมาเส้นเดียวเอาเข็มแทงขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมลงไปค่ะเราก็จะได้ซีที่เชื่อมกันนะคะระหว่างหลักแรกกับหลักสุดท้ายตรงนี้เดี๋ยวเราจะดึงซีหลักที่เราเชื่อมไว้นะคะให้มีความยาวของซีเท่าๆกันกับซีหลักอื่นๆนะคะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะปลายซีตรงเนี้ยพอได้แบบนี้แล้วนะคะปลายไหมตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเอาลงข้างล่างนะคะตัวกระเป๋าค่ะตรงนี้นะคะหลักนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะเราได้เส้นเราได้ชิ้นเล็กนะคะที่ปิดท้ายของซิปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำหัวซิปลักษณะเดียวกันเลยนะคะหัวซิปแบบนี้แล้วก็กลับด้านมานะคะทำที่ตัวซิปที่เป็นด้านหน้ากระเป๋าให้ระวางแบบนี้นะคะแล้วเราก็ถักซีเหมือนกันล้อมรอบเหมือนกันเลยค่ะส่วนปลายของเชือกนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะเอาไว้ด้านในกระเป๋าค่ะเราถักซีนะคะชิ้นเล็กนะคะติดหัวซิปกับท้ายซิปนะคะทั้ง2ข้างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ด้านหน้าของตัวเสื้อก็เรียบร้อยเหมือนกันนะคะตรงด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะจะถักซียากสักนิดนึงค่ะเพราะว่ามันจะติด2ชั้นที่มันซ้อนกันอยู่นะคะให้เพื่อนๆตัดปลายไหมให้ยาวสักหน่อยนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำการถักซีค่ะให้ลงไปที่ทั้ง2แผ่นที่ซ้อนกันตรงนี้ค่ะได้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของกระเป๋าชั้นในกันนะคะคือส่วนนี้
นะคะที่อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเสื้อด้านในนะคะ เพื่อที่เวลาเปิดกระเป๋าออกมานะคะ จะได้เป็นผนังกั้นระหว่างช่องภายในกระเป๋ากับตัวซิปด้านนอกนะคะ แล้วก็ตัวคอเสื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรูดซิปด้านหน้านะคะที่เราติดไว้แล้วลงให้หมดเลยค่ะ แล้วก็กลับกระเป๋านะคะกลับด้านกระเป๋าออกมา จะกลับยากสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักในส่วนของตัวซิปด้านหลังกระเป๋าก่อนนะคะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ตรงก้นกระเป๋าค่ะ ที่เราได้ทำการถักทิ้งเอาไว้นะคะหนึ่งห่วงค่ะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราได้ทำการทำ X หรือคอทอค่ะ ด้วยเส้นเดียวนะคะ เราก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งที่อยู่ด้านในแบบนี้นะคะ เราจะใช้หลักตรงนี้นะคะเป็นแกนนะคะในการขึ้นงานค่ะ ให้เพื่อนๆหยิบไหมขึ้นมานะคะ เราจะขึ้นงานที่หลักแรกนะคะของแถวที่สองที่เราทิ้งหลักเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะขึ้นงานตรงนี้แทงขึ้นมาค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็หยิบไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมลงไปที่หลักแรกนะคะเอาปลายไหมนะคะมาไว้ใต้เข็มนะคะแล้วก็อ้อมไปบนเข็มค่ะแล้วก็พันลงมาที่ใต้เข็มอีกครั้งหนึ่งนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเอาเข็มค่ะเกี่ยวไหมค่ะผ่าน2ห่วงบนเข็มเลยนะคะเพื่อเป็นการขึ้นงานแล้วก็ล็อกปลายไหมไปด้วยในตัวค่ะจากนั้นนะคะเราเท่ากับว่าตรงนี้เราทำโซ่1เพื่อขึ้นแถวเอาไว้แล้วนะคะให้เราทำ V นะคะหรือ x 2 ครั้งในหลักแรกนะคะก็คือหลักที่เราขึ้นงานเอาไว้นั่นเองนะคะเราจะทำ V นะคะหรือ 2x ลงไปค่ะ1 2ค่ะแล้วก็ในหลักถัดไปนะคะเราจะทำ 32x นะคะ1 2 3 4 5ค่ะได้งานขึ้นต้นเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะให้ได้ 32x นะคะจะเหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะคือหลักนี้นะคะซึ่งเป็นหลักสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวหลักสุดท้ายด้วย V ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตรง 32x นะคะค่ะเราถัก x นะคะมาจนได้ทั้งหมด 32x แล้วนะคะเหลือหลักสุดท้ายนะคะให้เราทำ V ค่ะหรือ 2x ลงไปในหลักเดียวกันนะคะ
หลักของแถวที่1นี้นะคะจะมีทั้งหมด34หลักค่ะแต่พอเราถัก V นะคะที่หัวแล้วก็ท้ายของแถวนะคะคือตรงนี้นะคะ V ที่หลักแรกแล้วก็ V หลักสุดท้ายตรงนี้จะทำให้หลักในแถวที่1เพิ่มขึ้นมาเป็น36หลักค่ะจากนั้นนะคะพอเราถัก V หลักสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะจบแถวที่1ด้วยการถัก C ที่ด้านข้างนะคะของแถวคือหลักนี้นะคะของตัวกระเป๋าค่ะให้เราเอาเข็มนะคะจิ้มลงไปแล้วก็แทงขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเกี่ยวไหมนะคะผ่านหลักมาค่ะแล้วก็ลอดผ่านห่วงมาเลยนะคะเราได้ C แล้วค่ะต่อไปเราจะทำอีก1 C นะคะเพื่อเป็นการขึ้นงานในแถวที่2นะคะโดยใช้แนวของ C แรกนะคะในการถักค่ะก็คือแนวหลักตรงนี้นะคะถักขึ้นมานะคะเราเอาเข็มนะคะจิ้มลงไปเลยค่ะแบบนี้เห็นไหมคะเข็มจิ้มลงไปแล้วก็งัดขึ้นมานะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักนะคะแล้วก็ผ่านห่วงมาเลยค่ะเราได้ C ที่2ในการขึ้นแถวที่2แล้วนะคะจากนั้นนะคะเราพลิกงานค่ะเราจะเห็นว่าเรามีอยู่2 C นะคะที่เราได้ถักไว้นะคะก็คือ1 C 2 C นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหลักแรกนะคะหรือเป็น x แรกที่เราจะใช้ในการขึ้นงานนะคะของแถวที่2ค่ะเราเอาเชือกไหมนะคะอ้อมไปด้านหลังเข็มแบบนี้ค่ะแล้วก็จิ้มที่หลักแรกเลยนะคะก็คือหลัก x แรกของแถวที่1นะคะจะเป็น x สุดท้ายนะคะของแถวที่1เราเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเราทำ v นะคะในหลักนี้นะคะหรือทำ x 2 ครั้งลงไปในหลักเดียวกันนี้นะคะค่ะจากนั้นนะคะในหลักต่อไปนะคะเราจะทำ34x ค่ะทุกหลักเลยค่ะ1 2 3 4 5ค่ะในแถวที่2ด้านในนะคะถ้าเราแหวกดูนะคะจะเห็นว่างานของเราเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนได้ทั้งหมด 34x ค่ะแล้วเราจะถัก V ลงไปในหลักสุดท้ายนะคะค่ะเราถัก x นะคะมาจนได้ทั้งหมด 34x แล้วนะคะในหลักสุดท้ายค่ะเราจะทำ V นะคะหรือถัก x ลงไปในหลักเดียวกัน2 ครั้ง1 2ค่ะจากนั้นนะคะเราจะจบแถวที่2ด้วย C ค่ะหลักนี้นะคะในตอนที่เราขึ้น C เพื่อที่จะขึ้นแถวที่2นะคะเราใช้หลักนี้แถวนี้นะคะเพื่อนลากมาดูนะคะก็คือแถวนี้นะคะของตัวกระเป๋านะคะเราจะให้ปลายของไหมมาอยู่ในตัวเรานะคะแล้วก็เอาเข็มจิ้มไปงัดขึ้นมาแบบนี้ค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงมานะคะได้1 C แล้วค่ะทีนี้เราจะทำ C ที่2เพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่3นะคะในหลักที่เป็นแนว
เดียวกันที่เราทำ C เอาไว้นะคะ เป็นแนวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตรงขึ้นมานะคะ จิ้มลงไปค่ะ แล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะคะว่าปลายไหมค่ะจะต้องมาอยู่ในตัวนะคะค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงขึ้นมานะคะเพื่อที่จะทำ C ค่ะจากนั้นเราก็พลิกงานค่ะขึ้นแถวที่3แถวที่3นะคะในหลักแรกนะคะเราจะทำ V นะคะหรือ x 2 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะเราต้องข้าม 2C ที่เราขึ้นงานเอาไว้ก่อนหน้านี้ไปด้วยนะคะ1 2แล้วก็มาที่หลักที่3ก็คือหลักแรกของ x นั่นเองนะคะทำ v ค่ะหรือทำ x ค่ะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะทำ x ทุกหลักเลยนะคะจำนวนทั้งหมด36หลักค่ะแล้วก็เหลือหลักสุดท้ายเอาไว้นะคะเพื่อที่จะจบแถวที่3ด้วย v ค่ะเราได้มา 2x แล้วนะคะ3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนได้ 36x ค่ะแล้วจะจบแถวที่3ด้วย v กันนะคะ36ค่ะในแถวที่3นะคะเราถัก x นะคะมาได้ 36x แล้วนะคะหลักสุดท้ายนะคะเราจะถัก v นะคะหรือ x 2 ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ1 2ค่ะแถวที่3นะคะเราจะได้หลักทั้งหมดนะคะตลอดแถวเลยเป็น40หลักนะคะเราจะจบแถวที่3ด้วย C ค่ะเราจะเอาเข็มจิ้มต่อไปนะคะจาก C เดิมนะคะที่เราได้ถักไว้นะคะคือหลักนี้นะคะเราจะเอาเข็มจิ้มนะคะต่อจาก C เดิมที่เราทำเอาไว้นะคะก็คือหลักนี้นะคะจิ้มแล้วก็แทงขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมผ่านหลักขึ้นมานะคะแล้วก็ผ่านห่วงบนเข็มแล้วก็ทำอีก1 C ค่ะต่อขึ้นมานะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่4ค่ะค่ะจากนั้นนะคะเราหมุนงานนะคะเราจะข้าม2 C นะคะที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะมาจิ้มที่หลักแรกนะคะที่เป็น x หรือคอทอค่ะเอาไหมไปไว้ด้านหลังเข็มนะคะในแถวที่4นี้นะคะเราจะไม่ทำการถัก V ที่ด้านหัวกับด้านท้ายทั้งสองข้างแล้วนะคะแต่เราจะถัก x ลงไปทุกหลักเลยค่ะจะได้ x ทั้งหมด 40x นะคะการที่เราได้ถัก V เพิ่มหลักขึ้นมานะคะตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่3ค่ะเพื่อที่เราต้องการขยายนะคะ
กระเป๋าข้างในค่ะให้มีความกว้างสักนิดนึงนะคะ เวลาที่เราเปิดซิปกระเป๋าหลังนะคะ ใช้งานนะคะเราจะเห็นว่าข้างในค่ะมีความกว้างนะคะของตัวกระเป๋าด้านในนะคะเพื่อนๆอาจจะต้องการความหนาของตัวกระเป๋าด้านหลังเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะคะก็แค่ถัก V เพิ่มขึ้นไปอีกในแถวที่4แถวที่5หรือแถวที่6ตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะพอหลังจากนั้นแล้วเราได้ความกว้างของตัวกระเป๋าด้านในตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาถัก X ต่อขึ้นไปตามจำนวนหลักที่ขยายเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะแต่ในคลิปนี้นะคะเราจะทำความกว้างเท่านี้พอนะคะคือแค่3แถวนะคะเราก็จะถักแถวที่4นะคะจนถึงแถวที่33เลยนะคะโดยใช้แพทเทิร์นเดียวกันเราจะถัก X ลงไปนะคะทั้งหมดจนจบแถวจะได้ทั้งหมด 40x นะคะนี่เราถักมา1แล้วนะคะต่อไปก็แถวที่4เป็น x หลักที่2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะจนจบแถวค่ะ39 40แถวที่4นะคะเราถัก x มาตลอดแถวนะคะจะได้ทั้งหมด40หลักแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจบแถวที่4ด้วย C ค่ะให้เราเอาเชือกมาไว้ด้านหน้าของเข็มนะคะแล้วก็ถัก C ต่อจากหลักที่เราทำผ่านมานะคะของฝั่งด้านนี้นะคะเข็มจิ้มงัดขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมลงไปแล้วก็ลอดผ่านห่วงค่ะแล้วก็ทำอีก1 C นะคะเพื่อที่จะขึ้นแถวที่5อย่าลืมนะคะเอาไหมมาไว้ด้านหน้าเข็มนะคะจากนั้นนะคะเราขึ้นแถวที่5เราจะทำเหมือนกันกับแถวที่4เลยนะคะเราจะข้าม2 C ที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะมาจิ้มที่หลักที่เป็น x แรกนะคะหลักนี้นะคะเราจะถัก x ลงไปจนจบแถวที่5เลยนะคะจะได้ทั้งหมด 40x ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเดี๋ยวเราจะถักแถวที่5นะคะต่อไปจนจบแถวนะคะแล้วเราก็จะทำแถวที่6จนถึงแถวที่33ค่ะ
เราถักมาจนถึงแถวที่33แล้วนะคะได้ 40x นะคะเราจะจบแถวที่33ด้วยการจบ C นะคะเราใช้เฉพาะหลักที่อยู่บนผิวของตัวกระเป๋าก็พอนะคะเราจะไม่แทงทะลุมาติดกับงานชิ้นเล็กที่เราปิดหัวซิปนะคะให้เราเกี่ยวหลักขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักแล้วก็ผ่านห่วงเพื่อจบ C ค่ะต่อไปทำอีก1 C นะคะเพื่อขึ้นในแถวที่34ค่ะจากนั้นหมุนงานมาแบบนี้นะคะแถวที่34นะคะเราจะลดหลักแล้วนะคะลดหลักหัวกับท้ายแถวนะคะตรงนี้ในหลักแรกเราจะทำ A นะคะหรือทำ X นะคะ2หลักแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะให้เราเว้น C ทั้ง2หลักนะคะแล้วก็จิ้มหลักที่3ค่ะแล้วก็เอาปลายไหมไปไว้ด้านหลังเข็มนะคะ1 2จิ้มหลักนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็จิ้มอีก1หลักนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะเกี่ยวไหมแล้วก็รวบพร้อมกันนะคะทั้ง3ห่วงบนเข็มเลยค่ะได้ A มา1แล้วนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะถัก X นะคะให้ได้ทั้งหมด 36x นะคะจะเหลือหลักสุดท้ายไว้เพื่อจบแถวที่34ด้วย A ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะถักต่อนะคะจนได้ 36x เลยค่ะ36ได้มา 36x แล้วนะคะหลักสุดท้ายเราจะทำ A ค่ะจะเหลืออยู่2หลักนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะแล้วก็อีกหลักหนึ่งค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมารวบพร้อมกันนะคะค่ะในแถวที่34นี้นะคะเราจะได้หลักทั้งหมดเหลืออยู่38หลักนะคะเราจะจบแถวด้วย C ค่ะแล้วก็ทำอีก1 C ค่ะเพื่อที่จะขึ้นแถวที่35นะคะค่ะจากนั้นหมุนงานเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะแถวที่35นะคะเราจะทำ A เหมือนกันนะคะที่หลักแรกนะคะข้าม2 C ก่อนนะคะ1 2นะคะแล้วก็มาจิ้มหลักที่3ตรงนี้นะคะเกี่ยวไหมค่ะ1หลักนะคะแล้วก็หลักถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะได้3ห่วงบนเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมรวบ3ห่วงบนเข็มเลยค่ะ
ได้ a มา1แล้วนะคะต่อไปนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะถัก x นะคะไปจนจบแถวนะคะจำนวนทั้งหมด 34x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อจนได้ 34x นะคะแถวที่ 35เราถัก x มาได้ทั้งหมด 34x แล้วนะคะหลักถัดไปนะคะเราจะทำ a ค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะแล้วก็จิ้มอีก1หลักนะคะที่เหลือเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะปลด3ห่วงบนเข็มพร้อมกันเลยค่ะแถวที่35นะคะเราจะได้หลักตลอดแถวเลยนะคะจำนวนทั้งหมด36แถวค่ะต่อไปนะคะเราจะจบแถวที่35ด้วย C ค่ะแล้วก็ขึ้น C ใหม่นะคะเพื่อจะทำแถวที่36ค่ะหมุนงานกลับมานะคะแถวที่36นะคะในหลักแรกนะคะเราจะถัก A นะคะให้เราข้าม2C นะคะที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ค่ะ1 2แล้วก็มาจิ้มหลักที่3ตรงนี้นะคะให้เราเอาปลายไหมนะคะอ้อมไปหลังเข็มนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ1แล้วนะคะหลักถัดไปนะคะก็เกี่ยวไหมขึ้นมาอีกนะคะแล้วรวบพร้อมกันค่ะจากนั้นนะคะในหลักถัดไปนะคะเราจะทำ32x ค่ะ2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อนะคะให้ได้ 32x แล้วเราจะมาจบแถวด้วยกันค่ะเราถักมาได้ 32x แล้วนะคะเหลือ2หลักสุดท้ายนะคะเราจะถัก A ค่ะ1 2ค่ะทั้งแถว36นะคะเราจะได้หลักทั้งหมด34หลักค่ะเท่ากันกับแถวที่เราเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเราจะจบแถวที่36ด้วย C นะคะแล้วก็โซ่1ล็อกงานค่ะจากนั้นนะคะเราตัดไหมได้เลยค่ะชิ้นในกระเป๋าเราเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีความหนาด้านข้างของตัวกระเป๋าเล็กน้อยนะคะเวลาเราล้วงมือเข้าไปนะคะก็จะรู้สึกไม่อึดอัดมากค่ะ